นุญาตค่ะคนไข้ฟื้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะจะทำอะไรอยู่คะ จะพาคนไข้ไปข้างนอกค่ะ เดี๋ยวค่ะจะ ไหวไหมคะไหวไหมคะ ขออนุญาตค่ะจะพาไปไหนคะเนี่ย ขอทางนิดนึงครับเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ไฟไหม้วัดหนองเรือค่ะ วัดหนองเรือ ค่ะไฟไหม้กุฏิหมดเลยค่ะ เราจะทำยังไงวะ